โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวันเสียศูนย์นี่หลังๆมันไม่เคยท่านสังเกตไหมไม่ด่าพ่อไปอีกแล้วไอ้สดทีไรเคยมีไหมเคยมีไหมว่าอีเสียศูนย์ไปด่าพ่อไปอีกคนที่ศาลตัดสินนี่ด่าแต่ไอ้ไหลแล้วก็ด่าแมวตาเพชรนะไอ้เลวไอ้ชั่วไอ้นั่นไอ้นี่อยู่นะกูไปอะไรเนี่ยถามหน่อยสิที่หัวมึงจะมือผมถามเลยดิเสียศูนย์กูไปขี่ที่หัวมึงจะมือกูไปทำอะไรให้มึงเจ็บช้ำน้ำใจหนักวะคือหลังๆมานี่คือไม่ด่าพ่อไปอีกและแม่นางเอกเลยแล้วอียานก็ไม่ด่าเลยด่าแต่หม้อก๋วยเตี๋ยวปัญญาอ่อนไปวิเคราะห์หม้อก๋วยเตี๋ยวว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวต้องเสร็จตรงนั้นก่อนต้องล้างตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก็น้ำต้องเอาวิเคราะห์หม้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็วิเคราะห์ฝนตกมันก็มีน้ำอยู่เลยอีกควายเอ้ยมึงเข้าใจบ่ยันฝนตกบ้านไหนมันมีหิมะเดี๋ยวนี้ฝนตกบ้านมึงมันมีหิมะตีห้านี่เซนแหลนมันจะปวดพวกมึงแต่บักกูบักหน้าบักพาบอกนี้ไม่ได้ไปด่าพ่อไปเลยไม่นางเอกเช้าเย็นมาด่าแต่ไอ้ไรด่าได้เหมือนกูไปฆ่าลูกมึงเลยนะมึงเป็นอะไรมากไหมเป็นอะไรมากหรือเปล่านี่แหละผมถึงบอกแล้วว่าคนเขาเลยมองไงคนเขาเลยมองว่านิทานที่พ่อไปเอกกอกเขาเล่าแล้วเขาลบทิ้งนั้นมันสื่อถึงอะไรแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมไอ้จดหมายน้อยนั่นใครบ้างที่ได้เป็นคนอ่านใครบ้างที่ได้อ่านจดหมายน้อยของใครบางคนอีเสียศูนย์ทำไมต้องด่านาแตล่ะหนึ่งก่อนที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตผมเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นสุขทักกูตลอดนะสัวกูเสียเราให้มันเป็นสาราอยู่จอกแจ๊กอยู่นี่แหละจะกูล่องไรหรอกขี้เกียจซุ่มมือนี่ฟังไปนะคนที่อยากฟังก็ฟังคนไม่อยากฟังก็ออกไปก่อนที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตผมเข้าใจว่ามันเกิด1 2 3 4 5มาก่อนทำไมแต่ละวี่แต่ละวันอีเสียศูนย์ต้องมาด่านะแต่ไอ้เลวไอ้ช่วยโคตรสารเลวไอ้นั่นไอ้นี่เพราะอะไรรู้ไหมมึงด่ากูนี่มึงด่ากูแต่ละวันเหมือนประมาณว่ากูฆ่าลูกมึงตายทั้งนั้นที่ศาลก็ตัดสินไปแล้วว่านู่นพ่อพระเอกกอกนู่นหนึ่งคือรู้ที่มาที่ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคดีนี้สองเรื่องรายละเอียดยิบย่อยที่มันบอบบางต่อความรู้สึกของ FC ของมันยังไม่มีใครกล้าออกมาเปิดเผยเรื่องวันนั้นที่คุยกันอยู่บนบ้านน้าต่ายมีกันอยู่4 คนมีน้าแต่มีพ่อน้องมีน้าฝนแล้วก็มีมึงวันนั้นคุยอะไรกันและที่สำคัญคือมึงกลัวว่าอดีตของผัวมึงจะพูดอะไรให้กูฟังเยอะแยะมากมายมึงเลยเกลียดกูใช่หรือไม่ความลับที่อยู่ตั้งแต่2-3 ปี4 ปีมานี่มึงกลัวว่าอดีตของผัวมึงจะคุยอะไรให้กูฟังใช่หรือไม่ที่สำคัญคือที่มาที่ไปของการคุยอยู่ที่บ้านน้าต่ายแล้วมันก็จะโยงไปถึงที่มุกดาหารแล้วมันก็จะมีซองขาวที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยถามว่ามีผลต่อคดีไหมไม่แต่มันมีผลต่อความรู้สึกของคนที่ติดตามคดีนี้มาที่ไปแต่ละอย่างมันเป็นแบบนี้เสียศูนย์ต้องการปกปิดอะไรมึงเคยแบให้กูรู้ทุกอย่างว่า1 2 3 4 5เพราะอะไรถึงวันนี้มึงถึงโกรธเกลียดชิงชังกูมากกว่าพ่อพระเอกกกอกถูกต้องไหมล่ะทั้งนั้นที่ศาลตัดสินแล้วมึงคุณไปด่าเขาแต่ไม่ใช่มึงต้องมาด่ากูเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันมีผลต่อชีวิตมึงอย่างมากและที่สำคัญผมจะบอกอะไรให้นะเรื่องพวกนี้มันไม่มีใครแพร่งพรายไปที่ไหนแล้วอีแม่นอกไส้ของมึงนะอียานไม่สามารถที่รับรู้แล้วว่ามึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยอียานแต่เสกสรรปั้นแต่งเรื่องมึงส่ง
มึงส่งข่าวไปสิไปให้อียานดิว่าวันนั้นที่คุยกันอยู่บนบ้านของน้าต่ายคุยเรื่องอะไร แล้วกูยังมีทีเด็ดอีกนะ กูยังมีอะไรอีกกูยังมีอะไรอีกให้มึงตื่นเต้น ตื่นเต้วอีกกูจะบอกให้ สิ่งที่มึงน่าจะตื่นเต้วที่สุดคืออะไรรู้ไหมมันเป็นสิ่งที่มึงคงคิดไม่ออกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอโอ้ยไม่ย่าน ผมไม่กลัวเลย ไม่กลัวเอาเลย จะทำอะไรนะแต่ทำเลยครับผม แค่อยากจะพูดให้เอฟซีของผมตาสว่าง ใครที่ไม่ชอบผมก็เรียกแต่เขา ผมแค่ต้องการพูดให้เอฟซีผมเข้าใจ แล้วเรื่องนี้เนี่ย มันก็หนีไม่พ้น มันหนีไม่พ้นเรื่องไสยศาสตร์พูดเรื่องนี้หลายครั้งหลายรอบแล้ว ใครกันที่รู้จักวันเดือนปีเกิดของเด็กคนนี้ ใครกันที่มันรู้จักวันเดือนปีเกิดของผู้หญิงคนนี้ของเด็กคนนี้เป๊ะๆเกิดวันที่เท่าไหร่เกิดเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงรู้จักเป๊ะๆผมถามหน่อยสิว่าขนาดคนอยู่ในครอบครัวยังจำไม่ได้เลยใครที่จำวันเดือนปีเกิดเด็กคนนี้ได้